ใช่แล้วทำไมแม่รวยแล้วยังไงวะบอกทำไมย่ะฮะพี่บอกแค่พูดไอ้หน้าด้านอย่ามาเอิดให้มากนะเฟ้ยลองดูสิเดี๋ยวฟันตา